ยกเลิกตรวจ RT-PCR ก่อนบินเข้าประเทศ เข้าประเทศเมษายน 65 อัปเดต หลังจากที่มีการประกาศให้ยกเลิกการตรวจ RT-PCR ก่อนขึ้นเครื่องภายใน 72 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ออกไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการเดินทางเข้าไทยใหม่ โดยมาตรการใหม่นี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 ซึ่งมีแนวทางทั้ง 3 รูปแบบ วันนี้จะมาพูดคุยทั้ง 3 รูปแบบว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง เผื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางเข้าไทยในช่วงนี้นะคะ รูปแบบในการเดินทางเข้าไทยสำหรับมาตรการใหม่ที่ปรับนี้ก็ยังคงเป็น 3 รูปแบบคือ Test and Go Sandbox แล้วก็ Quarantine นะคะ เราจะมาเริ่มต้นที่ Test and Go Test and Go นี้ก็คือเกณฑ์ในการเข้าประเทศไทยก็ยังต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอยู่นะคะซึ่งเกณฑ์การรับวัคซีนก็คือผู้ที่ได้รับวัคซีนครบ 2 โดสไม่น้อยกว่า 14 วันก่อนการเดินทางเข้าประเทศไทยผู้ที่เคยติดเชื้อโควิดเกิน 3 เดือนและได้รับวัคซีน 1 โดสไม่น้อยกว่า 14 วันก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยและผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ 2 โดสก่อนติดเชื้อและติดเชื้อมาแล้วไม่น้อยกว่า 14 วันก่อนการเดินทางเข้าประเทศไทยซึ่งจะต้องมีเอกสารรับรองจากแพทย์ว่าหายจากป่วยโควิดไม่มีอาการของโรคโควิดอีกแล้วสำหรับเอกสารการลงทะเบียน Test and Go อย่างแรกก็คือหนังสือเดินทางหลักฐานการได้รับวัคซีนถ้าอายุ 18 ปีขึ้นไปจะต้องได้รับวัคซีนตรงตามข้อกำหนดถ้าอายุต่ำกว่า 18 ปีถ้าเดินทางพร้อมผู้ปกครองหรือว่ามีผู้ดูแลก็ไม่จำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนแต่ถ้าเดินทางคนเดียวอายุต่ำกว่า 12 ปีจะต้องได้รับวัคซีนครบตามข้อกำหนดถ้าอายุ 12 ถึง 17 ปีก็จะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 โดสและก็หลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมชา Extra Plus AQ จำนวน 1 คืนก็คือวันที่เดินทางมาถึงนะคะและก็ค่าตรวจ RT-PCR 1 ครั้งชุดตรวจ ATK Self Test ก็คือตรวจโควิดเองและก็พาหนะสำหรับการส่งสนามบินเอกสารอย่างต่อไปนะคะก็คือประกันภัยที่ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลในวงเงินไม่น้อยกว่า 20,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ที่มีสัญชาติไทยนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีประกันและก็ชาวต่างชาติที่มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยก็สามารถจะใช้เอกสารประกันสังคมหรือว่าเอกสารที่รับรองจากนายจ้างหรือหน่วยงานในประเทศไทยแทนได้การลงทะเบียน Test and Go นะคะก็ยังเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass เหมือนเดิมซึ่งก็ใช้เวลาในการพิจารณาประมาณ 3-7 วันและการเดินทางจากสนามบินหรือจากด่านตม.ไปยังโรงแรมพร้อมด้วยพาหนะของโรงแรมในรูปแบบเซลล์รูทตรวจหาเชื้อ RT-PCR ในวันแรกและก็รอผลอยู่ที่โรงแรมตรวจ ATK Self Test ด้วยตัวเองในวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 และก็รายงานผลผ่านช่องทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและการเดินทาง Test and Go ก็ยังมีหมายเหตุกำหนดไว้นะคะก็คือยกเลิกการตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางเข้าไทยแต่ผู้ที่เดินทางก็จะต้องตรวจสอบข้อกำหนดของแต่ละสายการบินของแต่ละประเทศที่แวะเปลี่ยนเครื่องอันนี้ก็คือเราจะต้องตรวจสอบสายการบินว่าสายการบินไหนที่อนุญาตให้ยกเลิกการตรวจก่อนขึ้นเครื่องหรือว่าสายการบินไหนที่ยังมีข้อกำหนดว่าจะต้องตรวจอยู่ต่อไปเรามาดูการปรับมาตรการเดินทางเข้าไทยแบบแซนด์บ็อกซ์นะคะสำหรับแซนด์บ็อกซ์นี้ก็คือต้องพำนัก
อยู่ในพื้นที่แซนด์บ็อกซ์5 วันจึงสามารถจะเดินทางไปยังพื้นที่อื่นๆได้ปัจจุบันนี้พื้นที่แซนด์บ็อกซ์ก็จะมีภูเก็ตกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานีชลบุรีและก็ตราดเอกสารในการลงทะเบียนของแซนด์บ็อกซ์ก็จะมีหนังสือเดินทางหลักฐานการได้รับวัคซีนถ้าอายุ18 ปีขึ้นไปก็จะต้องได้รับวัคซีนตรงตามที่กำหนดถ้าอายุต่ำกว่า18 ปีถ้าเดินทางพร้อมผู้ปกครองหรือมีผู้ดูแลก็ไม่จำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนแต่ถ้าเดินทางคนเดียวอายุต่ำกว่า12 ปีจะต้องได้รับวัคซีนตรงตามข้อกำหนดอายุ12 ถึง 17 ปีก็จะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย1 โดสหลักฐานการชำระค่าโรงแรมจาก Extra Plus AQ จำนวน 5 คืนและก็ค่าตรวจ RT-PCR 1 ครั้งชุดตรวจ ATK Self Test 1 ชุดและพาหนะรับส่งจากสนามบินและก็จะต้องมีประกันภัยที่ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลในวงเงินที่ไม่น้อยกว่า $20,000 ผู้ที่มีสัญชาติไทยก็ไม่ต้องมีประกันและก็ชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในประเทศไทยก็สามารถใช้เอกสารประกันสังคมและเอกสารรับรองจากนายจ้างและก็ตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR ในวันที่0 ถึงวันที่ 1ต่อไปก็คือการเข้าไทยแบบควอรันทีนนะคะควอรันทีนนี้ก็ยังกักตัว5 วันสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามที่กำหนดหรือในกรณีที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือได้รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์เอกสารสำหรับการลงทะเบียนก็จะมีหนังสือเดินทางหลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรม AQ จำนวน 5 วันและการตรวจ RT-PCR 1 ครั้งและพาหนะรับส่งจากสนามบินแล้วก็มีประกันภัยที่ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลในวงเงินไม่น้อยกว่า $20,000 ผู้ที่มีสัญชาติไทยไม่ต้องมีประกันและก็ชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ก็สามารถที่จะใช้เอกสารประกันสังคมได้ซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนกับ Test and Go แล้วก็เหมือนกับSandbox นะคะแล้วก็ตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR ในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5และก็ยังมีหมายเหตุไว้นะคะในกรณีแซนด์บ็อกซ์กับควอรันทีนก็คือการพิจารณา Thailand Pass ใช้เวลา 3-7 วันและก็ยกเลิกการตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางเข้าไทยแต่ผู้เดินทางก็จะต้องตรวจสอบข้อกำหนดของสายการบินประเทศที่แวะเปลี่ยนเครื่องหรือทรานสิตซึ่งก็หมายถึงว่าทั้ง 3 แบบการเดินทางเข้าไทยแบบ Test and Go Sandbox และก็ Quarantine ยกเลิกการตรวจ RT-PCR ก่อนขึ้นเครื่องแต่ว่าเราก็จะต้องเช็คกับสายการบินว่าสายการบินไหนที่ยกเลิกแล้วหรือว่ายังคงข้อกำหนดให้ตรวจอยู่นะคะมาตรการเข้าไทยเริ่ม 1 เมษายน 2565 ก็มีไกด์ไลน์ออกมาที่ชัดเจนแล้วเป็นข้อดีสำหรับคนที่กำลังเดินทางในช่วงนี้และก็หวังว่าต่อไปการยกเลิกก็คงจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆโดยเฉพาะ Thailand Pass ที่เรากำลังลุ้นกันว่าจะยกเลิกจริงไหมและถ้าเรามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถจะโทรไปถามที่กรมกงสุลตามเบอร์โทรและก็อีเมลที่ทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ